Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะวันนี้เรามีหนังสือเล่มหนึ่งค่ะชื่อว่า How to Love Better เขียนโดยยังพูเอโบโลค่ะเล่มนี้เป็นเล่มที่2ในชุด The Inward Trilogy ของเขาเลยนะคะ ใช่ครับคุณยังพูเอโบโลเนี่ยเขาตั้งคำถามน่าสนใจมากครับว่าถ้าเราอยากจะรักคนอื่นให้ดีขึ้นเนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆมันอาจจะต้องแบบว่าย้อนกลับมามองตัวเองก่อนทางเรื่องการเข้าใจการรักแล้วก็การเยียวยาตัวเองครับซึ่งเป็นมุมมองที่พลิกความคิดเดิมๆเรื่องความรักไปพอสมควรเลยโหน่าสนใจมากค่ะงั้นเรามาลงลึกกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะลองมาสกัดแก่นสำคัญจากหนังสือเล่มนี้นะคะที่คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้แล้วก็มาทำความเข้าใจกันให้ชัดขึ้นว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไปเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงมีความหมายได้ยังไงกันจุดที่ผู้เขียนเขาเน้นมากๆเลยนะคะคือเรื่องความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองนี่แหละค่ะเขาบอกว่ามันเป็นรากฐานสำคัญเลยแล้วก็ส่งผลโดยตรงเลยนะว่าเราจะปฏิบัติต่อคนรักยังไงครับเขาก็เสนอแนวทางไว้2ส่วนใหญ่ๆค่ะคือ1การจัดการกับภาระทางใจที่เราอาจจะแบกกันไว้อะค่ะกับ2ก็คือการปรับพฤติกรรมภายนอกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นใช่ครับและสิ่งที่ทำให้มุมมองนี้น่าสนใจมากๆก็คือผู้เขียนเขาเปรียบเทียบว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันเหมือนกระจกเงาครับอ๋อกระจกเงาครับมันไม่ได้มีไว้แค่ให้เรารู้สึกดีหรือสบายใจอย่างเดียวแต่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเราเติบโตแค่ไหนแล้วก็จุดไหนที่เรายังต้องพัฒนาต่อเหมือนเป็นตัวเร่งให้เราต้องหันกลับมามองตัวเองซึ่งการตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness เนี่ยเลยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับเพราะพอเราเข้าใจอารมณ์ความคิดหรือแม้แต่แบบว่ารูปแบบพฤติกรรมซ้ำๆของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นที่เราจะเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นได้มากขึ้นด้วยครับค่ะพอพูดถึงกระจกเงานี้มันก็ทำให้เห็นอุปสรรคชัดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะในหนังสือระบุเลยว่าตัวการสำคัญมากๆคือความยึดติดหรือ attachment อะค่ะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบการอยากควบคุมความหึงหวงหรือแม้แต่การเรียกร้องให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจเราไปหมดอะไรแบบนี้สิ่งเหล่านี้มันเหมือนไปปิดกั้นการไหลเวียนของความรักที่แท้จริงไปเลยถูกต้องครับความยึดติดพวกนี้มันขัดขวางความรักจริงๆมันต่างจากการกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัวหรือ selflessness อย่างที่ผู้เขียนว่านะครับซึ่งเขามองว่าการไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันเป็นการเปิดทางให้เกิดความอดทนการรับฟังอย่างแท้จริงแล้วก็ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นด้วยและมันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับกับเรื่องการเยียวยาบาดแผลในอดีตเพราะหลายๆครั้งไอ้ความยึดติดเหล่านี้มันมีรากมาจากประสบการณ์เก่าๆที่ทำให้เราสร้างกำแพงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยครับค่ะแล้วการเยียวยาที่ว่าเนี่ยในมุมมองผู้เขียนเขาแนะนำยังไงบ้างคะคือการเยียวยามันเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีตที่มันฉุดรั้งเราไว้นะครับแล้วก็เปิดใจรับปัจจุบันมากขึ้นทำความเข้าใจใหม่ว่าการเปิดรับความใกล้ชิดทางอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่เราเคยเข้าใจค่ะผู้เขียนเองเขาก็ยกประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าด้วยนะครับว่าการฝึกสมาธิเป็นประจำเนี่ยช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากเพราะต่างคนต่างใจเย็นลงมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้นแล้วก็สื่อสารกันด้วยความเข้าใจมากขึ้นจริงๆครับโหฟังดูเหมือนต้องใช้ความกล้าแล้วก็ความตั้งใจสูงเหมือนกันนะคะเนี่ยนอกจากเรื่องภายในแล้วหนังสือยังบอกอีกว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแต่เหมือนเราต้องร่วมกันออกแบบวัฒนธรรมของความสัมพันธ์นั้นๆขึ้นมาเลยใช่ครับคำว่าออกแบบวัฒนธรรมนี้น่าสนใจมากเลยครับมันหมายถึงการที่เราต้องทำความเข้าใจและก็สื่อสารกันเรื่องพื้นฐานสำคัญของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นประวัติทางอารมณ์ความต้องการที่ไม่เหมือนกันสไตล์การสื่อสารที่ถนัดหรือแม้แต่เป้าหมายในชีวิตที่อาจจะต่างกันแล้วก็ต้องหาจุดร่วมกันให้เจอที่สำคัญคือต้องเปิดใจยอมรับว่าทั้งตัวเราและความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีการเติบโตเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาอยู่แล้วค
ความรักมันไม่ใช่สิ่งตายตัวครับ ค่ะ แล้วที่ผู้เขียนพูดถึงคำว่ารุ่นแห่งการเยียวยาหรือ healing generation ล่ะคะ อันนี้มันคืออะไรล่ะคะ อ๋อครับผู้เขียนเขามองว่าคนในยุคปัจจุบันจำนวนมากเนี่ยกำลังหันมาให้ความสำคัญกับการเยียวยาบาดแผลทางใจ ซึ่งอาจจะส่งต่อกันมา หรือที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ตาม แล้วก็พยายามสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพจิตมากขึ้น ค่ะ ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับที่ทำให้เราค่อยๆเรียนรู้วิธีรักตัวเอง แล้วมันก็ส่งผลให้เรารักคนอื่นได้ดีขึ้นด้วย การเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับตัวเองก็เลยสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การเข้าพบนักบำบัด การเขียนระบายความรู้สึก หรือวิธีอื่นๆที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ ค่ะ เรื่องการสื่อสารกับขอบเขตก็ดูจะเป็นเครื่องมือสำคัญเหมือนกันนะคะ หนังสือเน้นย้ำเรื่องการสื่อสารกันอย่างสงบ การฟังเพื่อเข้าใจจริงๆ ไม่ใช่แค่รอจังหวะสวนกลับ และมีการสื่อสารเชิงป้องกันด้วย คือรู้ทันอารมณ์ตัวเองก่อนที่มันจะบานปลายไปใหญ่อะค่ะ ใช่เลยครับ รวมถึงการสร้างขอบเขตหรือ boundaries ที่ชัดเจนและดีต่อสุขภาพด้วย เช่น กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเรา รู้จักปกป้องพลังงานของตัวเอง ไม่ยอมให้ตัวเองถูกดึงลงไปกับพลังงานลบของคนอื่นง่ายๆ และแน่นอนคือการให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง หรือ self care อย่างสม่ำเสมอครับ มันไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวนะ แต่มันคือการเติมพลังให้ตัวเอง เพื่อจะมีความรักที่ดีต่อไปได้ครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ จากแนวคิดดีๆ ในหนังสือ How to Love Better ถ้าผู้ฟังท่านใดรู้สึกว่าประเด็นเหล่านี้มันสะท้อนใจ หรืออยากจะเข้าใจมุมมองเรื่องความรัก และการพัฒนาตัวเองให้ลึกซึ้งกว่านี้ การลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่าน ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยนะคะ ครับ อยากชวนให้ลองนำกลับไปคิดทบทวนดูนะครับ ว่ามีแนวคิดไหนที่ฟังแล้วรู้สึกเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของตัวเอง หรือจุดประกายความคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในปัจจุบันของตัวเองบ้างหรือเปล่า วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกกันค่ะ หวังว่าการสำรวจหนังสือ How to Love Better ในวันนี้จะมอบมุมมองและข้อคิดดีๆ กลับไปไม่มากก็น้อยนะคะ ครับ ก่อนจะลากันไป ผมอยากฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคบคิดกันดูครับว่า มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหมที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะรักให้ดีขึ้น โดยเริ่มจากการหันกลับมารักตัวเองก่อน แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ